สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้ดิฉันจะพูดเรื่องผัสสะนะคะหลายคนเนี่ยถึงแม้เป็นชาวพุทธเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าผัสสะนะคะว่าหมายถึงอะไรผัสสะก็หมายถึงสภาวะที่ตาของเราในขณะนี้เนี่ยกำลังเห็นรูปใช่ไหมคะเห็นภาพเนี่ยเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยก็คือกำลังรับผัสสะทางตาหูกำลังได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียงเด็กเล่นใช่ไหมคะก็คือว่าหูของเรากำลังได้รับเนี่ยผัสสะหรือว่าจมูกนะได้รับกลิ่นลิ้นของเราได้รับรสหรือว่าสัมผัสเนี่ยมือเนี่ยไปจับต้องอะไรตรงนี้ก็คือการรับผัสสะเนี่ยทางผิวหนังผัสสะเหล่านี้นะคะการรับรู้เหล่านี้ก็ขอย้อนนะคะว่าเรารับรู้เนี่ยได้อย่างไรก็เพราะเรามีธาตุรู้วิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุหรือตัวใจที่มีตาใจ consciousness นะคะธาตุรู้อันนี้เนี่ยจึงทำให้เกิดการรับเนี่ยผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นผิวหนังฉะนั้นเรื่องผัสสะเรื่องอายตนะนะคะเนี่ยอายตนะภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นผิวหนังหรือเซนส์ของเราส่วนภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสภาษาพระเขาเรียกอายตนะภายนอกนะคะภาษาอังกฤษก็เรียก sense object ฉะนั้นเรื่องผัสสะก็คือ perception เนี่ย perception เนี่ยกำลังรับรู้เนี่ยสิ่งต่างๆทีนี้เราจะมาบอกว่าเรื่องของเซนส์นะคะอายตนะหรือผัสสะเนี่ยเป็นแกนชีวิตของเราก็ได้นะคะเพราะว่าจักรวาลของภาพจักรวาลของเสียงของกลิ่นของรสต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะเรามีตาหูจมูกลิ้นผิวหนังแต่ถ้าสมมุติว่าตาหูจมูกลิ้นผิวหนังของเราส่วนมากนะคะสะพานที่มันจะหักนะคะก็มักจะเป็นสะพานตาหักก็คือตาบอดนะคะสะพานหูหักก็คือหูหนวกแล้วคุณลองดูนะคะถ้าสมมุติว่าคุณตาบอดหรือหูหนวกอันใดอันหนึ่งนะคะจักรวาลของภาพทั้งหมดก็ดับลงทันทีซึ่งเป็นความเสียหายที่มากมายนะคะจักรวาลของเสียงจะดับลงถ้าสะพานหูของคุณเนี่ยดับลงไปนะคะเป็นการเสียหายเนี่ยอย่างมหาศาลเนี่ยทีเดียวนะคะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจเนี่ยเรื่องของอายตนะเซนส์นะคะแล้วก็เรื่องการรับรู้เนี่ยรับผัสสะอย่างนี้เนี่ยเราสามารถพูดได้นะคะว่าตัวเราเนี่ยที่จริงแล้วเป็นศูนย์กลางของจักรวาลตัวเรานี่แหละเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเพราะว่าถ้าไม่มีตัวเราก็หมายความว่าไม่มีตาหูจมูกลิ้นผิวหนังใช่ไหมคะก็หมายความว่าจักรวาลของภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็คือจักรวาลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยข้างนอกทั้งหมดรูปเนี่ยทั้งหมดนะคะก็จะดับวูบลงเนี่ยทันทีถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นผิวหนังการรับผัสสะเนี่ยก็ไม่มีฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถพูดได้ว่าตัวเรานี่แหละเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเพราะว่าถ้าเราเนี่ยหลับสนิทหมดสติโคม่าหรือตายสนิทนะคะจักรวาลทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันก็หายไปมันอาจจะอยู่กับคนอื่นที่เขายังมีตาหูจมูกลิ้นผิวหนังที่ยังทำงานได้ก็อยู่กับเขาใช่ไหมแต่ไม่เกี่ยวกับเราแล้วเพราะว่าถ้าธาตุรู้หรือตัวใจเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยตาหูจมูกลิ้นผิวหนังมันก็ไม่ทำงานภาษาก็ไม่เกิดจักรวาลก็ไม่มีฉะนั้นจักรวาลมันก็ดับไปเอาจะมีอยู่กับคนอื่นฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาเรารู้สึกตัวจักรวาลก็เกิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าตัวใจธาตุรู้เนี่ยก็กลับมาใช่ไหมคะก็เกิดผัสสะอีกนะคะฉะนั้นในจุดนี้เนี่ยดิฉันอยากจะให้คุณเนี่ยพยายามคิดนะคะในร่องที่ว่าที่จริงแล้วตัวเรานี่แหละเป็นศูนย์กลางของจักรวาลที่แท้จริงเลยแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับเซนส์แล้วก็ผัสสะของเรานะคะฉะนั้นปัญหาชีวิตต่างๆเนี่ยมันก็มากับผัสสะคุณสังเกตไหมคะว่าทำไมคุณจึงไม่เลือกไปโกรธหรือเกลียดเนี่ยนะคนเร็วๆทั้งหลายซึ่งคนเร็วๆทั้งหลายในโลกนี้มีเยอะนะคะอาชญากรทั้งหลายที่อยู่ในคุกอะไรอย่างเงี้ยนะที่เราอ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้เลือกที่จะไปเกลียดเขาทำไมเราเลือกที่จะมาเกลียดคนใกล้ชิดอย่างเช่นพี่น้องของเราเองคู่ครองของเราเองที่พ่อแม่ของเราเองด้วยซ้ำคือทั้งโกรธทั้งเกลียดทั้งอิจฉาอะไรต่ออะไรเหล่านี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่ผัสสะถ้าเรามีผัสสะมากผัสสะมันก็เกิดได้กับคนเนี่ยรอบข้างเท่านั้นเองใช่ไหมคะฉะนั้นปัญหาต่างๆมันก็มากับผัสสะของเราจึงไม่ไปเลือกเกลียดเนี่ยคนอื่นเพราะว่าผัสสะเนี่ยไม่มีฉะนั้นการอธิบายเช่นนี้เนี่ยก็อยากจะให้คุณนะคะเข้าใจว่าในจักรวาลอันยิ่งใหญ่เนี่ยที่จริงแล้วเราไม่สามารถที่จะไปพูดได้ว่าอะไรที่เป็นศูนย์กลางของจักรวาลที่แท้จริงตัวเราเนี่ยแหละค่ะ
เป็นศูนย์กลางของจักรวาลที่แท้จริงแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เป็นแกนของชีวิตจริงๆเนี่ยก็คือเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้แหละตาหูจมูกลิ้นผิวหนังภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะคะซึ่งเป็นคู่สร้างคู่สมของมันแล้วก็ผัสสะที่เรามีอยู่ทุกวันฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยเข้าใจเรื่องผัสสะบริสุทธิ์ผัสสะบริสุทธิ์จะแก้ปัญหาเนี่ยชีวิตได้ปัญหาของเรามากับผัสสะเพราะว่าพอเห็นผัสสะปุ๊บเจอรี่ก็เข้ามาปรุงแต่งนะคะมาสร้างโรงงานผลิตความคิดสร้างอะไรต่ออะไรเนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าใจผิดเราก็ถูกเจอรี่หลอกอยู่ในโลกมายาของมันพวกนี้มันก็มากับผัสสะแต่ถ้าคราใดที่คุณสามารถฝึกสติปัฏฐาน 4พาตัวใจกลับบ้านนะคะพยายามเอาเจอรี่ออกได้เนี่ยผัสสะของคุณก็จะกลายเป็นผัสสะบริสุทธิ์ใครจะมาด่าคุณก็ฟังเป็นเสียงสักแต่ว่าเสียงปัญหามันก็หมดไปได้อันนี้ฟังแล้วเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับเรื่องของเด็กๆแต่ที่จริงเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งและเป็นเรื่องที่ทำได้จริงๆคนที่คุณเนี่ยเคยเกลียดเขามาก่อนแต่ถ้าคุณเนี่ยฝึกเรื่องตรงนี้เนี่ยได้คุณก็จะสามารถเห็นคนคนนั้นเนี่ยอย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ปัญหามันก็หายไปได้ตรงนี้นะคะดิฉันพยายามที่จะเอามาเนี่ยประสานกันให้คุณเนี่ยเข้าใจนะคะค่ะก็หวังว่าการพูดเช่นนี้คงจะช่วยให้คุณเข้าใจได้บ้างนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ